บนโซเชียลแชร์ว่าฮือฮาที่ประเทศญี่ปุ่นนักวิทยาศาสตร์ค้นพบนวัตกรรมใหม่ในการตรวจมะเร็ง15ชนิดผ่านปัสสาวะโดยใช้หนอนตัวกลมทั้งราคาถูกและไม่ยุ่งยากชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่สถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุลมหาวิทยาลัยมหิดลครับเรื่องที่ใช้หนอนตรวจหามะเร็งนี่จริงไหมครับก็อาจจะมีความเป็นไปได้ค่ะมีงานวิจัยในลักษณะที่คล้ายๆกันนะคะในปี 2015 ก็มีการใช้หนอนตัวกลมหรือ C. elegans ในการตรวจโดยเขานำปัสสาวะของคนไข้มะเร็งมาทดสอบแล้วถ้าสมมติว่าหนอนเนี่ยวิ่งเข้าหาปัสสาวะก็แปลว่าคนนั้นเป็นมะเร็งนะคะแต่ว่าอาจจะต้องทำการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมก่อนที่จะนำออกมาเป็นชุดตรวจที่ใช้ได้จริงค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งที่สะท้อนความพยายามของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยพยายามที่จะหาไบโอมาร์เกอร์ใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพตรวจในมะเร็งระยะเริ่มต้นได้เป็นวิธีที่ไม่ลุกล้ำการเก็บตัวอย่างไม่ทำให้คนไข้บาดเจ็บอย่างเช่นการเก็บปัสสาวะมาตรวจแล้วเจ้าหนอนชนิดนี้มีดียังไงครับสำหรับตัว C. elegans เป็นหนอนตัวกลมจัดอยู่ในตระกูลนีมาโทดหนอนชนิดนี้ดำรงชีวิตเป็นอิสระไม่ใช่ปรสิตจากงานวิจัยหนอนตัวนี้เนี่ยจะมีเซลล์ประสาทรับกลิ่นนะคะหรือ olfactory neuron ที่สามารถที่จะเป็นตัวรีเซปเตอร์รับกลิ่นซึ่งเซลล์มะเร็งเองก็จะมีบางอย่างที่แตกต่างโดยปกติเซลล์มะเร็งเนี่ยจะมีเมตาบอลิซึมที่แตกต่างจากเซลล์ปกติอยู่แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเมตาบอลิกโปรดักต์ต่างๆโดยเฉพาะสารที่สามารถระเหยได้เนี่ยค่ะมันก็จะทำให้เกิดกลิ่นแตกต่างกันระหว่างปัสสาวะของคนไข้ที่เป็นมะเร็งกับคนไข้ปกติอะค่ะแต่สำหรับวิธีที่ใช้หนอนตัวกลมนี้ยังคงต้องรอการพิสูจน์ให้แน่ชัดเพราะว่ามันจะมีหลายๆจุดนะคะที่ยังเป็นข้อสงสัยอย่างเช่นว่าสารอะไรดึงดูดให้หนอนเข้าหาการพัฒนาชุดตรวจคัดกรองเนี่ยจะต้องคำนึงถึงความไวและความจำเพาะอาจจะต้องระวังผลบวกลวงที่เกิดจากภาวะหรือโรคอื่นๆด้วยค่ะถ้าสมมติว่าการตรวจคัดกรองสำเร็จและสามารถตรวจหามะเร็งในระยะเริ่มต้นได้ตรงนี้ก็จะเป็นการอุดช่องว่างที่มีอยู่อะค่ะและการใช้สิ่งมีชีวิตมาเป็นตัวบ่งชี้คัดกรองนั้นก็ค่อนข้างท้าทายโดยทั่วไปเราจะคิดว่ามันเป็นการยากที่จะใช้สิ่งมีชีวิตมาตรวจหาอะไรบางอย่างเพราะว่ามันมีปัจจัยที่จะสามารถมีผลกระทบต่อความถูกต้องมีงานวิจัยที่ผ่านมาใช้สุนัขมาตรวจหามะเร็งฝึกแล้วก็มาดมกลิ่นปัสสาวะของคนไข้มะเร็งผู้วิจัยก็ได้อภิปรายไว้เหมือนกันว่าอาจจะเป็นการยากที่เราจะนำสัตว์เนี่ยมาใช้ในทางคลินิกเพราะว่ามันจะมีปัจจัยแวดล้อมอื่นๆที่ส่งผลต่อความสามารถของสุนัขระหว่างรอวิทยาการอนาคตการคัดกรองมะเร็งในปัจจุบันก็พอช่วยได้ครับสำหรับการตรวจคัดกรองมะเร็งนะคะก็จะมีความจำเป็นสมมติว่าถ้าเราตรวจพบเจอมะเร็งในระยะเริ่มต้นเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากที่จะรักษาให้หายขาดได้แต่ถ้าสมมติเราไปตรวจพบในระยะท้ายๆก็จะทำให้การรักษาอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรเนื่องจากมะเร็งเนี่ยจะมีการแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆดังนั้นสรุปแล้วเรื่องใช้หนอนตรวจหามะเร็งนี่เป็นยังไงครับแชร์ได้ค่ะในลักษณะที่ว่าเป็นงานวิจัยที่เกิดขึ้นจริงในประเทศญี่ปุ่นแต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อว่ามันจะใช้ได้ผลจริงๆจนกว่ามีการพิสูจน์ที่แน่ชัดกว่านี้ค่ะก่อนจะถึงขั้นคัดกรองมะเร็งสิ่งที่ทุกคนทำได้คือปรับพฤติกรรมช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งให้แก่ตนเองนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ไม่แชร์เรื่องไม่ชัวร์ในโซเชียลสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์